Okay, I just want us to conclude and think about this question. Is Genesis still relevant? ก็อยากจะสรุปอย่างนี้นะครับว่าหนังสือGenesisยังเป็นที่ยอมรับได้หรือไม่นะครับ Because the evolutionists, of course, will tell us that Genesis is outdated, don't accept it, it's irrelevant. ก็นักวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าเป็นวิวัฒนาการจะบอกนะครับว่าGenesisใช้ไม่ได้แล้วนะครับก็อย่าไปเชื่อหนังสือGenesis. But you know, the Bible has answers. พระคัมภีร์นะครับเป็นหนังสือแห่งคำตอบ Actually has a lot of answers. มีคำตอบมากมายนะครับ What does the Bible explain? พระคัมภีร์อธิบายอะไรบ้าง It explains who created. อธิบายว่าท่านทั้งหลายนะครับเราทุกอย่างในจักรวาลนี้ถูกสร้างขึ้น What was created? ใครเป็นคนสร้างนะครับและอะไรสร้างอะไรขึ้น How it was created. สร้างอย่างไร When it was created. สร้างขึ้นเมื่อไหร่ And how long it took. แล้วก็ใช้เวลาในการทรงสร้างนานเท่าไหร่ Now, that explains a lot about the origin of everything. ก็อธิบายนะครับเกือบครบถ้วนความจริงครบถ้วนทั้งหมดนะครับเอาสิ่งทุกอย่างที่เราเห็น Do evolutionists have these same answers? คนที่เชื่อวิวัฒนาการนี่จะตอบคำถามเหล่านี้ได้หรือไม่ No, largely an evolutionist says we don't know exactly what happened. ก็จะบอกนะครับเขาจะตอบว่าไม่รู้เหมือนกันครับมัน We don't know exactly the events on the early earth. ไม่สามารถที่จะระบุได้นะครับว่าอะไรมันเกิดขึ้น We certainly don't know that exact point when a living thing came from non-living things. รู้แน่ชัดเหมือนกันว่าไอ้สิ่งมีชีวิตเริ่มแรกมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ So the Bible has answers and good answers. พระคัมภีร์นะครับมีคำตอบที่เจาะจงชัดเจนนะครับ Secondly, the origin or the beginning of all of these things can be easily explained from the biblical account. ครับทุกอย่างนะครับที่กำเนิดสามารถที่จะสืบได้ในพระคัมภีร์ทั้งสิ้น In the words in the Bible, we know what the origin of the universe was. นะครับกำเนิดของจักรวาล We know where the order and complexity of the universe came from. กำเนิดของลำดับต่างๆนะฮะแล้วก็ความที่มันเป็นความซับซ้อนของมัน We know where the solar system came from. กำเนิดของสุริยะจักรวาล Where the atmosphere and the hydrosphere, where all of that came from. ครับกำเนิดของชั้นบรรยากาศต่างๆ Where life itself, where that came from. กำเนิดของชีวิต Man, humans, existence, where man came from. ครับกำเนิดของมนุษย์ What about the origin of marriage? แล้วกำเนิดเริ่มแรกของการที่มีการแต่งงาน The Bible explains the origin of marriage as well. ก็อธิบายชัดเจนนะครับว่าการสมรสนั้นมันเกิดขึ้นอย่างไร Evil, we know that evil exists, but where did it come from? จุดกำเนิดแรกของความชั่วร้าย Well, the Bible explains where evil came from. อธิบายชัดเจนครับว่าความชั่วร้ายเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาอย่างไร And even all of these human features like language and government and culture, the Bible explains where they came from. แล้วก็อธิบายชัดเจนครับต้นกำเนิดของภาษาต่างๆการปกครองนะครับแล้วก็พวกวัฒนธรรมที่มนุษย์ประพฤติกันมา And even other religions. The Bible explains that in the rejection of God, the Creator God, many other religions have come about. อธิบายถึงกำเนิดของชนชาติอธิบายถึงกำเนิดของศาสนาต่างๆที่เราเห็น And the origin of the chosen people, the Jewish people. แล้วก็พูดชัดเจนว่ามีกำเนิดของชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือก Again, the Bible explains the beginnings of all of these things perfectly. เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์นะครับเป็นคำตอบที่ตรงชัดเจนและมีทุกอย่างที่เราต้องการ But evolution must continually change, alter what they think might have happened in the past. เพราะวิวัฒนาการถ้าเชื่ออย่างนั้นนะครับทุกอย่างในอดีตเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นยังไง So we are left, when we look at the book of Genesis, we are left with a confidence. เพราะฉะนั้นถ้าดูหนังสือ Genesis ให้ละเอียดนะครับเราสามารถที่จะอ่านแล้วนะครับไปด้วยความมั่นใจ Again, we can be confident in all of these things. แล้วก็มั่นใจอย่างยิ่งในคำตอบเหล่านี้ But evolution has a historical problem. They don't know exactly how everything came about and at what point and precisely what happened.
ก็วิวัฒนาการนะครับไม่มีคำตอบชัดเจนนะว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรอะไรบ้างนะครับมันหาคำตอบได้ยากทีเดียว Now, I don't know if you've ever thought about this before, but let's get back to the first verse of the Bible. ไม่รู้ว่าเคยคิดเรื่องนี้หรือเปล่าครับว่ากลับไปอ่านหนังสือนีบทที่1นะครับข้อที่1 First verse of the Bible says, "In the beginning, God created the heavens and the earth." แค่ข้อเดียวนะครับในปฐมกาลนั้นพระเจ้าได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก Now, that explains the existence of it all. อธิบายทุกอย่างเลยครับ Why? Because we see in the beginning, that's when time was created. บอกว่าในปฐมกาลนั้นเวลานั้นมันได้บังเกิดขึ้น God, He's the grand cause. He's the one that did everything. พระเจ้าซึ่งเป็นสาเหตุอันยิ่งใหญ่นะครับพระองค์คือผู้ที่ทรงให้เกิดทุกอย่าง What did He do? He created. In other words, force and energy from His own existence created what we see. พระองค์นะครับได้เป็นผู้สร้างก็คือพระองค์เป็นพลังนั่นเองนะครับซึ่งเป็นพลังงานที่ใส่ And what did He create? The heavens, which is space. เมื่อพระองค์ทรงสร้างพระองค์สร้างอะไรครับพระองค์บอกว่าพระองค์เนี่ยเป็นสร้างฟ้าก็คือเวิร์กนะครับที่ว่าง And the earth, which is matter and mass. และโลกก็คือทำไมครับสสารวัตถุที่เราจับต้องได้ Now, in the scientific realm, you understand quickly that mass, time, and space must all exist together. เรารู้นะครับว่าเวลามันบังเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเวลานะครับพวกอวกาศแล้วก็สสารเนี่ยมันจะต้องมีมาพร้อมกัน You can't have one of these without the other two. ก็ไม่มีว่ามีอันเดียวแล้วอันอื่นไม่มีมันต้องมาพร้อมกัน So the very first verse of the Bible explains how all of this came about. พระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่1ข้อที่1เนี่ยอธิบายเลยครับว่าทุกอย่างที่ปรากฏเนี่ยนะครับมันมาอย่างไรมาพร้อมกันยังไง How amazing is that? Think about this. Most people that start reading a book, where do they start? ลองคิดดูสิครับว่าใครมาอ่านหนังสือเนี่ยเขาจะอ่านหนังสืออะไรก่อนถ้าเปิดหนังสือมาเนี่ยจะอ่านอะไรก่อน They start at the very beginning. ก็จะต้องอ่านตั้งแต่หน้าแรกใช่ไหมครับข้อแรก So let's just say that somebody starts reading the Bible, they turn to the very first page, the very first chapter, what do they read? เพราะฉะนั้นถ้าหยิบพระคัมภีร์ขึ้นมาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะอยากจะอ่านขึ้นมาเปิดปุ๊บเจอข้อที่1บทที่1ก็จะอ่านอะไรครับ They read, in the beginning, God created everything. บอกครับในปฐมกาลนั้นพระเจ้าทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก So they got the full answers just from the very first verse. อ่านข้อเดียวน่าจะได้ทั้งหมดเลยนะครับคำตอบทั้งโลกปุ๊บ Now obviously it gets more amazing because as we continue through the Bible we get a lot more answers, but even in that very first verse we've got the majority of the answers right away. ถ้าจะอ่านต่อไปทั้งเล่มนะครับก็จะได้มากมายนะครับแต่ว่าความจริงแล้วอ่านข้อเดียวได้ทั้งหมด So what does that first verse refute? เพราะฉะนั้นนะครับข้อเดียวนะครับสามารถที่จะล้มล้างหรือตอบโต้อะไรได้ It refutes atheism because it clearly explains that God is the creator. ก็จะเปิดโปงอย่างชัดเจนเลยนะครับเกี่ยวกับความเท็จทั้งหลายที่พวกไม่เชื่อพระเจ้าต่อสู้กับเรา It refutes pantheism because God is clearly outside of His own creation. ประเด็นที่1ต่อสู้กับพวกที่ไม่เชื่อพระเจ้าไม่มีพระไม่มีพระเจ้าเลยนะครับประเด็นที่2คือพวกที่ทำไมครับเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันคือธรรมชาติเนี่ยที่เราเห็นทุกอย่างคือพระเจ้าทั้งหมด It refutes polytheism because it clearly explains that God created all things. God, one. ต่อสู้ความคิดที่3คือต่อสู้ประเภทพวกที่บอกว่ามีพระหลายองค์แต่พวกบอกว่าพวกมีพระเจ้าองค์เดียว It refutes materialism because matter is not eternal. God created matter. ต่อสู้กับพวกที่บอกว่าวัตถุนิยมนะครับแต่พระคัมภีร์บอกว่าสสารวัตถุทั้งหลายไม่สำคัญครับมันไม่ได้อยู่คงทนพระเจ้าอยู่เป็นนิรันดร์ It refutes humanism because God is in control, not man. มันจะต่อสู้ความคิดที่เกี่ยวกับมนุษยนิยมที่บอกว่ามนุษย์เนี่ยคือสูงสุดนะครับพระเจ้าบอกว่าพระองค์ไม่ใช่มนุษย์พระองค์เป็นพระเจ้า And it refutes evolution because God is the creator and the one in control. แล้วก็จะต่อสู้ความคิดของพวกวิวัฒนาการนะครับพระเจ้าบอกว่าพระองค์เป็นผู้สร้าง So amazingly, the very first verse of the Bible refutes just about all of these contrary or contradicting views that we have existing today.
น่าสนใจใช่ไหมครับอัศจรรย์จริงๆอ่านข้อเดียวสามารถต่อสู้กับความคิดทั้งหมดที่พยายามต่อสู้กับเรา We will end there, and I am very thankful that you came today. ก็รู้สึกขอบคุณมากครับที่นั่งใช้เวลานี้มาในการสัมมนานี้